อาจารย์ประจำแล้วก็เป็นหัวหน้าภาควิชาออกแบบแฟชั่นคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะอาจารย์จบปริญญาโททางด้านทัศนศิลป์สาขาสินทรที่มหาวิทยาลัยเซาท์ออสเตรเลียแล้วก็ปริญญาโทที่ ENSCI กรุงปารีสนะคะแล้วก็ปริญญาเอกที่ Birmingham Institute of Art and Design อาจารย์จะมีความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องของการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาผ้ามัดหมี่หรือขิดนะคะสำหรับในการใช้งานในชีวิตประจำวันซึ่งก็ในครั้งนี้อาจารย์ได้มีการร่วมงานกับผู้ช่วยกับศาสตราจารย์ปีเตอร์พิลกริมซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่ Royal College of Art แล้วก็อาจารย์ทั้งสองก็เคยร่วมงานกันมาแล้วในผลงานเมื่อปีที่ผ่านมานะคะก็เชิญชมผลงานของอาจารย์น้ำฝนอีกทีหนึ่งที่ส่วนของการแสดงงานนะคะค่ะso for the afternoon we start with Assistant Professor Namfon Laistroograi who is the head of the Department of Fashion Design at the Decorative Arts Faculty Silpakorn University อาจารย์น้ำฝนAssistant Professor น้ำฝน was graduate from the in the weaving in the department of the sorry because I missed the English at the South Australia Visual Communication faculty and also her master at the ENSCI in Paris and her PhD at the Birmingham Institute of Art and Design. So Assistant Professor Namfon is interested in developing mud mee or ikat for contemporary use, and she used to collaborate with Professor Peter Pilgrim last year, and this time for this as part of this surveying trip, she also collaborated with Peter again. For her own development, she's also interested in color and fiber, and she uses the deconstruction material and reconstruction technique in her textile. สวัสดีนะคะเข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะวันนี้ก็อยากจะนำเสนอผลงานส่วนตัวที่ทำมาระหว่างงานก็คือผลการทำงานก็จะเป็นการทำเรื่องหนึ่ง develop สู่อีกเรื่องหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวข้องและก็สัมพันธ์กัน Good afternoon. So today Dr. Namfon is going to present her past works that she's done. So her works is developed on top of one another. So she's had one inspiration and she works on that develop into another work. อันนี้จะเป็นผลงานที่ขณะที่กำลังเรียนอยู่นะคะก็เป็นการ develop contemporary use เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ทำการ develop ผ้าไทยกันมาแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของตัวเอง This is the work she's done while studying. She thinks that as many textile designers have done, she developed to develop uses for Thai fabrics in contemporary design. นี่เป็นงาน1 ใน 100 ชิ้นนะคะที่ทำผ้าทอมัดหมี่ที่ develop กับอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นก็ส่วนหนึ่งของงานเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนปริญญาเอกที่อังกฤษนะคะก็เชื่อว่าแต่ละคนมีวิธีการ develop งานของตัวเองว่าจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวเนี่ยยาวไปไหมคะน้อง น้องก็แปลสั้นๆก็ได้นะไม่ต้องแปลหมดฝรั่งไม่อีกคนค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ develop งานแล้วก็มี inspiration คือการเรียนปริญญาเอกเนี่ยจะต้องมีการทำ research ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญซึ่งไม่อาจจะเอาดีไซน์นี้มาใส่ดีไซน์นี้ได้เพราะนั้นทุกอย่างก็จะมีเรื่องของการ research. So yeah, this is the research work she's done while studying her PhD in the UK, but she did some field research in Thailand, and this was done in Khon Kaen province in the northeast in conjunction with local community. ก็ผลงานชิ้นนี้นะคะก็ได้อาจารย์ปีเตอร์พิลกิมซึ่งเป็นศาสตราจารย์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
ก็จนวันนั้นเนี่ยจนกระทั่งวันนี้เนี่ย20 ปีแล้วที่รู้จักกันมากับอาจารย์ก็ทำงานด้วยกันมาตลอดจากลูกเราเนี่ยประมาณ8 เดือนที่เดินอยู่ในห้องเรียนลูกก็อายุ15แล้วก็ยังถือว่าลูกก็กลายเป็นแกนปลาของหมายถึงว่าอาจารย์ก็กลายเป็นปู่ของลูกไปคือเป็นญาติกันไปแล้วเพราะว่าทำงานด้วยกันมาตลอดSo this work was done with her advisor, PhD advisor, Professor Pilgrim, and she's known Professor Pilgrim for a long time since her child was still a toddler, and now she's a daughter. Your daughter is 15 years old already. Yes, I was having my son at 8 months when I was in UK, and while I studied, he was growing up on the same time. ก็ครั้งแรกที่เอางานไปส่งอาจารย์เนี่ยอาจารย์ปีเตอร์บอกว่าคือเราก็สเก็ตไปเยอะนะแต่อาจารย์บอกว่าถ้างานไม่น่าสนใจไม่น่าจะหอบน้ำข้ามทะเลมาถึงอังกฤษแล้วก็มาเสนองานเลยก็นับตั้งแต่นั้นก็มีความรู้สึกว่าเราก็คงจะต้องทำงานมากขึ้นพัฒนางานมากขึ้นไม่ใช่ว่าไปเมืองนอกใครๆก็ไปได้เลย So the first time she met Professor Pilgrim, he commented that if the work is not good, why travel all this way to England? So that's why it made her feel like that she had to try harder. ก็จริงๆงานที่ทำเนี่ยนะคะก็คือเวลาเราเลือกงานชิ้นหนึ่งจากงานที่เป็นอินสปิเรชันของเราที่เป็นโฟล์กเนี่ยเราก็จะต้องเลือกสิ่งที่มันเข้าทำยังไงให้เลือกจับชิ้นนั้นให้เป็นไม่พอใจอะไรป่ะคะ คือจับชิ้นนั้นให้เป็น contemporary ได้รวมทั้งเป็น touching ของ international eye ได้แล้วก็ใช้กลุ่มของสีอะไรบ้าง So her focus is on folk inspired art, and when you start doing it, you have to somehow make it contemporary and also understandable to the international audience while keeping the traditional method. งานชิ้นนี้ก็แสดงอยู่ที่เป็นงานแสดงถาวรอยู่ที่ Society of Dyers and Colorists นะคะที่ออกฟอร์ดด้วยเพราะว่าระหว่างที่ทำงานแสดงอยู่เนี่ยก็ทุนหมดก็อยากจะซื้อสีย้อมก็มันแพงนะเมืองนอกแพงมันก็เลยขอทุนเป็นที่ Society ที่อังกฤษจะมี Society เยอะซึ่งเราจะขอฟันเด็กได้นะคะก็ขอทุนไปแล้วก็ให้ลูกชายหน้าตาหล่อเชียวส่งสีมาให้ถึงเมืองเบอร์มิงแฮมเพื่อจะเอาสีเนี่ยมาให้เราย้อมที่ทำงานปริญญาหลังจากทำเสร็จก็เขาก็ของงานไปแสดงที่มิวเซียมค่ะ So this piece is on a permanent collection at the museum in Oxford. When she was studying, she ran out of funding. So because the dye in England is expensive, so she asked for external funding from her society, and they gave her funding, and in exchange, she did an exhibition. This is Society of Dyers and Colorists อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งใน100 ชิ้นนะคะงานเนี่ยก็จะเป็นอินสปิเรชันมาจากAlexander Calder นะคะก็คือเป็นโมบายของ Calder แล้วก็เราเนี่ยใช้ arrange ของ construction ตรงนั้นมาผสมกับสีใหม่นะคะแล้วก็เลือกโมทีฟของอีสานนะคะ This is inspired by the Swiss kinetic artist work Alexander Calder, and she used the motif of the mobile that Calder used and mixed them with the folk Isan folk motif. อันนี้ผ่านไปก็จะเป็นกระบวนการช่วงหนึ่งก็มีการทำผ้าไทยนะคะแล้วก็ develop ผ้าไทยส่วนผลงานที่ทำมาจนทุกวันนี้ก็คือเกิดความสนใจในเรื่องของผ้าออร์แกนซ่าหรือผ้าแก้วแล้วสนใจในความเป็นความโปร่งแสงแล้วก็ transparency ของมันนะคะ So the work she's done some work on Thai fabric, and that led her to an interest in organza silk. This is because she's interested in the translucency of the fabric, and อันนี้ผลงานชิ้นนี้เนี่ยนะคะจะเรื่องของ reality of change คือเรื่องของชีวิตว่าชีวิตเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายก็ผ่านไปแต่เราใช้ symbolic เป็นดอกไม้เนื่องจากว่าเมื่อดอกไม้เนี่ยมันเหี่ยวก็ยังสวยอยู่ดีฉะนั้นผ้าเนี่ยก็จะเป็นการ arrange ผ้าออร์แกนซ่าใช้คุณลักษณะเด่นของมันก็คือความโปร่งและเมื่อมันซ้อนกันด้วยเทคนิคการพิมพ์มือหลายๆชั้นเนี่ยเมื่อยืนอยู่จุดนึงเนี่ยเราจะเห็นดอกไม้ move ไปเหมือนกันเหมือนมันเคลื่อนที่ได้แต่ว่ามันอยู่ที่เดิมก็คือตั้งแต่มันเกิดจนมันตายไปก็งานชิ้นนี้ได้ทุนที่ฝรั่งเศสแล้วก็แสดงอยู่ที่ปารีสค่ะ This
project is called Reality of Change. The idea is about the cycle of life, birth, live, and die. She uses flower because she really thinks that flower, it's beautiful when it's still fresh, but it's also beautiful when it's dead. And that the organza fabric is hand dyed and arranged into floral arrangement, and because of it's translucent and layered with combined with the lighting, when you look at it, it would seems like it's moving. ชิ้นนี้ขายหมดก็ได้ค่าตั๋วบินกลับบ้านพอดีนะคะ So she sold all the work in this series and got enough money for plane ticket home. Yes แต่ว่าวิธีการ arrange ของที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่มีพอไงคือเรามี500ชิ้นแต่ว่าเขาไม่สามารถ arrange ได้ก็เลยต้องไป develop ให้มันไม่สามารถเรียงแบบบ้านเราจะสามารถเรียงได้นะคะพอดีที่ตรงนั้น So it's difficult to arrange each fabric because I have hundreds of pieces of the printing, so the museum didn't have enough space, so I have to print randoms. อันนี้ก็จะเป็นงานอีกชุดหนึ่งที่ต่อเนื่องมาจากงานชุดเดิมที่เป็นใช้ความโปร่งของแสงนะคะแต่อันนี้จะเป็น inspiration เรื่องของ word คือคำพูดของคนเนี่ยมันก็ทำร้ายคนโดยที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะสื่อตรงนี้ว่าคำพูดเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็มี meaning มากน่าจะพูดอะไรออกไปก็อาจจะต้องระวังด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าใช้ผ้าเนี่ยมาเป็นสื่อกลาง So this piece is also about the translucency and transparency of fabric, but this is the idea behind this is about words and the power of words, how words can be hurtful to people, and she wants to use fabric as a medium to convey that idea. ความสนใจของภาพการสร้างก็มีเรื่อยๆนะคะก็คือสนใจอย่างต่อเนื่องแล้วก็คิดว่าจะใช้มีเดียตัวเดียวที่จะพัฒนางานไปสักระยะหนึ่งนะคะเราก็มีการทำรีเสิร์ชว่ามีดีไซเนอร์คนไหนบ้างที่ทำผ้าออร์แกนซ่าแต่ว่าทีนี้การทำเราก็ทำสตี้หลายเทคนิคเช่นเราดูแฟชั่นดีไซเนอร์เราดูโปรดักต์ดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ illusion ที่เราสนใจในเรื่องของความโปร่งแสงSo she was quite interested in organza silk, and that she did some research and look at which designer made what kind of product with the organza fabric. Not only textile designer, but fashion designer and product design. ก็เราก็มองตัวเองมองรอบๆมองเพื่อนบ้านแล้วก็ต้องมอง global ว่าศิลปินเขาทำงานในลักษณะไหนบ้าง It's important not to look just in where you are, but also in neighboring countries and also internationally. ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะนอกจากดูมีเดียที่เราสนใจออร์แกนซ่าแล้วเนี่ยเราก็ดูอาร์ติสต์ด้วยนะคะอาร์ติสต์ที่สนใจแล้วก็ทำงานคือวันหนึ่งเนี่ยได้ไปดูงานจริงของเขาแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมคนต้องต่อแถวเข้าไปดูสีเพ้นท์ด้วยไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็จะเห็นว่าเมื่อไปดูใกล้ๆเนี่ยงานของมาร์ค ร็อกโคเนี่ยสีแดงเนี่ยมันจะมีสีส้มสีชมพูอยู่ในสีแดงคือไม่ได้แดงเดียวเพราะนั้นความน่าสนใจตรงนี้ก็จะมาเป็นเราก็สนใจตรงนี้แล้วก็นำมาเป็นงานแสดงชิ้นต่อไป So she also took inspiration other than her immediate field, like this one just showing images of painting by Mark Rothko. She's like got an opportunity to go visit an exhibition by Rothko and was wondering why so many people queued to go see it, such as simple painting. But then after she go inside the exhibition and get up close to the painting, she sees that in Rothko's painting, the color red is not simply red. There's a combination of other colors within it, and then there's depth within it. นอกจากเรื่องของ transparency เรื่องของ colors นะคะแล้วก็มีความสนใจเรื่องของ layer ก็ดูว่ามีศิลปินคนไหนบ้างที่ทำเรื่องของ layer เราก็ไปทำ research ค่ะ Apart from transparency and color, she's also interested in layers, and these are like some examples of her inspiration from people who work with layers. ก็
เราก็ดูในหลายแขนงนะคะ Product Design Fashion Design อะไรอย่างเงี้ยว่ามีใครทำเรื่องเลเยอร์บ้างอย่างชิ้นนี้ก็จะเป็นงานของเนนโดงนะคะที่1เลเยอร์เนี่ย1กระดาษม้วนเนี่ยพับแล้วออกมาเป็นเก้าอี้ได้ในอีกฟังก์ชันหนึ่งนี่ก็คือเป็นเรื่องของเลเยอร์กับฟังก์ชันSo she looked at like different fields, like such as product design by Nendo. It's a chair that's made of a paper roll that can turn into a chair. Nendo ก็เพิ่งออกแบบสยาม Discovery ของเราไปนะ Okay, Nendo just designed Siam Discovery that just opened. Just open อันนี้เมื่อทำ research เกี่ยวกับเรื่องของ material เรื่องของ color เรื่องของ other references คือ other artists แล้วเนี่ยเราก็มี method ว่าวิธีการทำงานเราเนี่ยจะมีกระบวนการอะไรบ้างที่เราจะทำนะคะเราต้องสร้าง method ของเรามา So after looking at what other people have done and research like as examples, she had to decide on which method she's going to use for her work. อันนี้เราก็ดู material research ดู material ดูว่า material เนี่ยในโลกวันนี้เขาใช้ material อะไรบ้างซึ่งเราอาจจะไม่รู้แล้วก็เทคนิคที่เขาใช้อะไรเพิ่มนะคะนี่จะเป็น material research So the first step is to do material research to look at what kind of materials are interesting and what uses they have. Viscose หรือว่าผ้าซาตินเนี่ยมันก็มีหลายเนื้อเมื่อจะเลือกใช้ให้ถูกกับงานก็อาจจะต้องเลือกใช้คาแรคเตอร์ที่ถูกเพราะฉะนั้นถึงจะเป็นผ้าชนิดเดียวกันแต่เนื้อที่สัมผัสมันต่างกัน So for example like viscose or satin which is like a common type of fabric but there's also many types of those fabrics and you have to know which type or kind of texture that's suitable for your work. อันนี้ก็ยังเป็น material research อยู่นะคะอันนี้ตัวอแกนซ่าที่ใช้มาตลอดนะคะก็เป็นถือว่าเป็นมีเดียหลักที่เราใช้จะเห็นว่าออร์แกนซ่าเนี่ยถึงจะเป็นผ้าโปร่งแต่มันมีหลายเนื้อเช่นออร์แกนซ่าเนื้อกริตเตอร์มันก็จะมีความมันออร์แกนซ่าเนื้อด้านออร์แกนซ่าเนื้อชายนี่มันหลายเนื้อมันต้องไปสตัดดี้แต่ละไฟเบอร์ออกมา So this is about with research on organza. There's some samples of different types of organza that has different textures. Some it's called like there are different types like glitter, matte, and shiny organza. จะเป็นออร์แกนซ่าที่ทำ pure organza หรือว่าเป็น silk organza นะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิค research ก็คือก่อนจะทำงานสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีการ research ว่าเทคนิคอะไรที่น่าสนใจที่จะมา cooperate กับงานเราได้ These are samples of different techniques that she looked at in applying to her own work later. ก็จะเป็นงานที่ทำจากเป็นชิ้นงานจากการที่ทำ research มาแล้วก็เกิดความสนใจในงานก็คือวันหนึ่งเนี่ยตัดผ้าออร์แกนซ่าแล้วมันลุยแล้วก็เห็นว่าไอ้ที่ลุยเนี่ยมันสวยมากกว่าตัวผ้า So this is like a work that a sort of experiment that she made while cutting organza fabric and it had a loose end and the cutting wasn't neat and she liked that kind of texture and kind of decided to create this work. นี่ก็จะเป็นเราก็เลยตัดออร์แกนซ่าเป็นชิ้นหรือว่าเศษผ้าที่เหลือใช้นะคะแล้วก็เอาเวฟยางไปให้เหลือแต่วอฟยางแล้วก็เล่นกับความเนื่องจากออร์แกนซ่าเนี่ยมันเป็น transparent ก็จากสีหนึ่งมันเหลือบกับสีหนึ่งเนี่ยมันสวยเพราะฉะนั้นมันจะไปตรงกับไอเดียที่เรา study มาก็คือ Mark Rocco ซึ่งเราใช้สีของเขาเนี่ยเป็น inspiration So she removed she took like scraps of organza fabric then removed the weft yarn and layered them with different colorsอันนี้ก็จะเป็น final work นะคะที่เราแรงบันดาลใจจาก Mark Rocco แล้วก็ใช้สิ่งที่เรา research มาไม่ว่าจะเป็น transparency material color ทั้งอย่างเนี่ยมาแล้วเราก็มาสร้างองค์ประกอบใหม่เพราะฉะนั้นงานของตัวเองที่เป็นลักษณะเด่นก็คือการทำ deconstruction for reconstruction ค่ะ So this is the final product that she combined from her research on transparency materials and techniques and you know the left picture is a painting by Roscoe and
So the core of her work is deconstructing materials and reconstruct them. อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะอันนี้จะอยู่ในงานเมื่อเรามีแบงค์กรุงเทพเมืองแฟชั่นจะอยู่ในหนังสือสปันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของการ decompose เนี่ยมันก็จะอีกแบบหนึ่งค่ะ This is a similar method but a different kind of composition and reconstruction. ผลงานชิ้นนี้เป็นเรื่องดอกไม้นะคะที่ทำจัดงานแสดงให้พระพี่นางซึ่งท่านชอบดอกไม้สีฟ้าผลงานชิ้นนี้ก็เลยชื่อว่าดอกไม้สีฟ้างานจัดงานแสดงที่เซ็นค่ะ This was an exhibition at Zen Department Store in honor of the Princess of Narathiwat, and she liked blue flowers, and the work is called Blue Flowers. แล้วก็ยังเป็นเทคนิคที่เป็นเรื่องของ transparence ของ colors แล้วก็ fibers. This is still the technique involving a transparent fiber and different kind of colors. แล้วก็การทำงานเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเนื่องจากเป็นอาจารย์ที่อยู่ในภาคแฟชั่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นเวลาวิธีการทำงานเนี่ยเราทำงานอาร์ตแฟชั่นกับเท็กซ์ไทล์เนี่ย3อย่างรวมกันเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องทำชิ้นใดชิ้นหนึ่งคือระหว่างทำงานเนี่ยก็คิดเป็นอีกชิ้นหนึ่งไปนะคะเพราะฉะนั้นงานที่แสดงอยู่เนี่ยมันจะเป็นงานอาร์ตด้วยแล้วมันก็จะเป็นแฟชั่น So she works as a fashion designer but also artist and textile designer. This is there's no separation for her. She works on one thing, then the idea comes to mind, and then she moves on to another thing. ก็อย่างกระโปรงชุดขวามือเนี่ยจริงๆเป็นงานศิลปะวงกลมที่แปะอยู่ผนังนะคะแล้วเราก็ move ขึ้นมาทำเป็นกระโปรงได้เพราะนั้นงานเราเป็นอาร์ตฟังก์ชันกับแฟชั่นอยู่ในอันเดียวกัน So actually the skirt that the model is wearing, it came from a circular piece of artwork that she did that was put on the wall, but then she decided to turn it into a functioning skirt, so her work is both artistic and functional. ก็ยังเป็นออร์แกนซ่านะคะแล้วก็เป็นเลเยอร์แล้วก็เป็น leftover fabric เหมือนเดิม So this is like a leftover fabric and organza layered together. ก็เป็นเหมือนกันในเทคนิคเดียวกันนะคะแสดงงานคอลเลคชันเดียวกันลงแมกกาซีน This is the same collection that was photographed into a magazine. Similar technique. อันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน the same techniques I use the collaboration of the fibers and the colors อันนี้เป็นงานที่เพิ่งแสดงไปนะคะเป็นทุนสร้างสรรค์งานศิลป์พิรศรีครั้งที่14ร่วมกับศิลปินอีก4ท่าน So she's going to talk about another project called Sin-PRC Creativity Grants that she got with 4 other artists. ก็เป็น different field of artists they have paintings sculpture something like that so the เทคนิคก็ยังเป็นอย่างเดิมคือเป็น deconstruct for reconstruct She's still working with the same technique of reconstructing materials. อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราเนี่ยทำ reconstruct คือเป็นการทำลายโครงสร้างของผ้าเดิมที่มีอยู่เราหาเทคนิคที่สำคัญก็คือต้องหามีเดียที่ได้นะคะคือผ้าที่มันจะให้พื้นผิวที่เราต้องการ This is another reconstruction and reconstruction piece, but I guess it's different pieces got different techniques, and you had to find the right medium of fabric that's got suitable surface. เราก็ destroy มันแล้วก็มา recompose อีกที Then you destroy the fabric that you chose, then you can put it back together. อันนี้ก็จะลักษณะเดียวกันนะคะส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายงานจากงานเมื่อกี้นะคะที่ใช้ออร์แกนซ่าสู่งานภาพพิมพ์ซิลสกรีนนะคะเริ่มจากการสเก็ตชมือก่อนแล้วก็ถ่ายไปที่บล็อกแล้วก็ลงผ้าจากนั้นพิมพ์ผ้าแล้วก็เพ้นท์ผ้าค่ะต้นตอมาจากออร์แกนซ่าชิ้นนี้ Okay, so this is quite a complex process of getting into this piece.
it was transferred, the imprint from the previous work, then turned into a plate, silk screen, then printed on another piece of fabric. And paintings on top of it. Paintings. So we have kind of process because you cannot use as a fashion if you do this. So I transfer it into print textiles, so I can repeat it at a silk screen, and then after silk screen, I paint it on top of it. ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงานที่ทำงานทุนศิลป์เหมือนกันนะคะก็จะเป็นการหมายถึงว่าทำลายโครงสร้างเพื่อสร้างคนสร้างใหม่แล้วก็เจตนาก็ยังเหมือนเดิมก็คือเป็นงานศิลปะและแฟชั่นที่สามารถใช้ด้วยกันได้ทั้ง3อย่างเท็กซ์ไซล์แฟชั่นแล้วก็อาร์ต This is part of the same project that she got the grant for. The goal is the same still is to be art, fashion and textile design work at the same time. Destroy the fabrics and recompose it again. อันนี้ก็จะเป็นชิ้นสีฟ้าจริงๆเป็นกระโปรงนะคะแล้วก็เป็นcircle ที่ไว้ประดับผนังนะคะส่วนแพทเทิร์นเนี่ยจะเป็น10 กว่าแฉกเพื่อจะเวลาเราหมุนวงกลมนั้นอยู่จะได้ compose ที่ต่างกันออกไป So the blue piece is the skirt but also the decorative wall piece and there's like 10 rays in the pattern and so when you turn it you get different kind of image. Different angle you get different shades of colors when you hang it in different ways. อันนี้ก็จะเหมือนกันก็จะเป็นเทคนิคที่เป็นการทำลายโครงสร้างของผ้าเพื่อสร้างโครงสร้างใหม่นะคะ This is also another deconstruction and reconstruction piece. อันนี้ข้างหลังนี้จะเห็นว่าจะเป็นงาน print silk screen ซึ่งถ่ายมาจากงานที่ทำออร์แกนซ่าค่ะ You can see the behind the piece in the back is the silk screen piece that was reconstructed from the organza piece. จะเห็นว่างานมันจะเป็นการทำงานเชื่อมโยงกันจากชิ้นแรกจนถึงชิ้นสุดท้ายนะคะ So you can see the connection between in the process and also in the idea. ชิ้นซ้ายจะไปอยู่ที่ร้านภูฟ้าตอนนี้ที่ Discovery. The piece on the left it's on show at Pufa shop in Siam Discovery. If you want to see in person. อันนี้ยาวประมาณ3 เมตรนะคะก็จะเป็นผ้าที่ทุกชิ้นของริบบิ้นเนี่ยเรียกว่าริบบิ้นแล้วกันเย็บมือทุกชิ้นนะคะก็จะเป็นการเอาเส้นเวฟออกให้เหลือบล็อกยางอย่างเดียว This piece is about 3 meters long. All the ribbon stripes they're sewn in by hand, and she removed the weft yarn and just left the warp yarn. เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ชอบข้างหลังเพราะมันเป็นลายสติชซึ่งเราจะใช้สีแต่ละสีไม่เหมือนกัน So some people like the back more than the front because you can see the stitching. That's a different color. อันนี้จะเป็นงานต่อเนื่องกันนะคะจะเห็นว่างานที่ทำมาตลอดนี่จะเป็นเรื่องของสีเป็นหลัก This is like continuation of her work on color. อันนี้เป็นงานที่ได้ทุนวิจัยแห่งชาติยังส่งไปแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องของชุดสีแรงบันดาลใจจากชุดสีของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เพื่อสร้างงานเท็กซ์ไทล์และแฟชั่น So this project received a grant from National Research Council. The work is on colored palette of Chiang Mai province. เนื่องจากเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ด้วย So it's because she's from Chiang Mai. ก็อันนั้นเป็นสเกจนะคะบนผ้าบนกระดาษก็จริงๆแล้วการเลือกกลุ่มสีของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราจะเลือกยังไงเนี่ยก็เริ่มจากการเลือกกลุ่มสีเป็นแบ่งเป็น5 กลุ่มสีที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ที่เราคิดต้องบอกว่าที่เราคิดอาจจะไม่ใช่คนอื่นคิดเราก็แบ่งเป็น architecture ก็คือสถาปัตยกรรม textile urban lifestyle ก็คือวิถีชีวิตคนเมืองนะคะแล้วก็ texture พื้นผิวค่ะ So she divides 3 areas of 5 categories of colored palettes that she's going to look for. One is architecture, another is textile, urban life, then texture.
and folk and belief divide to be 5 different groups to get the right colors so I did a survey ดู survey ก่อนนะคะแล้วก็เอารูปเนี่ยมาเรียงกันทั้งหมดกี่พันรูปก็เรียงกันไปเป็นกลุ่มแล้วก็ร่วมกับคณะวิศวะก็คือให้ไปเทสว่ารูปที่เราได้เมื่อเทสกลุ่มสีกับคณะวิศวะแล้วกับสีที่เราคิดแพนโทนคัลเลอร์มันตรงกันไหม So the process was she took a lot of photos, like thousands of photos, and put them all into like up to the wall and gave them to engineering students to analyze the color palette inside the photos, whether they match with what the Pantone. ก็เดี๋ยวเปิดผ่านๆไปนะคะก็เป็นสถาปัตย์แล้วก็เลือกกลุ่มสีทีนี้กลุ่มสีที่ได้มาเนี่ยนอกจากแพนโทนเป็นแมทช์กับคณะวิศวะที่ทำให้แล้วเนี่ยสีเนี่ยมาจากแรงบันดาลใจของเราเช่นเราเห็นวัดมันเป็นสีน้ำตาลแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันมีต้นไม้สีเขียวแล้วข้างหน้ามันอาจจะมีประตูสีแดงนั้นเมื่อ3สีรวมมาเนี่ยมันเป็นสีใหม่ของเรานั้นเป็นสีในกลุ่มสีที่อาร์ติสต์เนี่ยใช้แรงบันดาลใจเข้าไปด้วย Okay, so some of the colors are from the analysis that the engineering student did from the photos, but also some from her own imagination. This is because when you see one color, the color is never alone. It's always surrounded by other colors. So if the door is red, the building is white, and the tree is green in the back, and she combined those in her own mind and create a new color. โดย5-6 กลุ่มที่เปิดต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มสีที่ถูกเลือกมาจะได้ไม่ยากเมื่อได้แล้วเนี่ยก็เลยมาสร้างเป็นสไตรป์เพื่อจะทำผ้าทอแล้วก็ย้อมสีเองนะคะสีย้อมเพื่อจะทำแต่ละกลุ่มสี So after she got the color palette, she made this piece made up of colored stripes and to be used further in clothing design. อันนี้จาก folk and belief นะคะสกปรกอันนี้ก็เป็น inspiration จากงานหัตถกรรมและความเชื่อ This is a folk and beliefs inspiration. แล้วก็ได้กลุ่มสีมา This is a color palette that she got from her research. แล้วก็มาถ่ายทอดมาสู่งานweaving นะคะเดี๋ยวมี weaving ก่อนแล้วก็จะมี textile art ทีหลังอันนี้ก็จะเป็นงานทอ And that color palette is transferred into a weaving work, and then this is continuing from this is a dyeing work. อันนี้ก็จะกลุ่ม textile แล้วก็จะได้งานทอมาค่ะ This is work color palette from the textile research that she did. texture นะคะอันนี้จากกลุ่มของสีของ texture แล้วก็จะได้กลุ่มสีมาแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น herbal lifestyle ค่ะอันนี้เป็น herbal lifestyle. This is the urban lifestyle color palette for it was a texture research. แล้วเมื่อได้กลุ่มสีแล้วก็ได้ผ้าแล้วเนี่ยอีกทีอย่างอันนี้นะคะ So after she got the colors and the fabric, then she made it to use those things that she'd done to make textile art. This one was inspired from the herbal lifestyle. So I was using my technique is about deconstruction and do reconstruction again. But the fabric I use is the fabric that I dye the colors in is different colors. So totally project I dye about 200 colors. This is the artwork inspired from the architectures. งานงานใจจากสถาปัตยกรรมค่ะอันนี้จากtexture พื้นผิว This is from texture. Inspiration from the textures of Chiang Mai colors. อันนี้ this artwork is inspiration from the textile of Chiang Mai's colors. So it's used my technique is about transference, decompose and recompose again. This is also another artwork inspiration from the folk and belief and folk art คือหัตถกรรมและความเชื่อค่ะอันนี้แรงบันดาลใจมาจากงานหัตถกรรมและความเชื่อก็อีกการหนึ่งนะคะนี่จบแล้ว
This is the next project. อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมกับศาสตราจารย์ปีเตอร์นะคะบอกว่าทำงานร่วมกันมาตลอดอันนี้แสดงอยู่ที่วินเชอร์สซิลมิลอยู่ที่ลอนดอนนะคะวินเชอร์สเนี่ยเป็นโรงทอผ้าที่เก่าแก่ที่สุดในอังกฤษThis project was done in conjunction with Professor Peter Pilgrim at Whitchurch Silk Mill in London, just the oldest silk mill in England. ที่ยังสามารถทอผ้าได้อยู่คือเป็นกี่ที่ยังทอผ้าและยังใช้ทอผ้าขายอยู่ค่ะ Still making fabric with working group. อันนี้ก็จะเป็นงานของอาจารย์ปีเตอร์นะคะอาจารย์ปีเตอร์เนี่ยจะเป็นศาสตราจารย์นะคะตอนนี้ท่านเป็นศาสตราจารย์อายุเกษียณอายุ70แล้วอาจารย์ปีเตอร์เนี่ยทำงานหลายแขนงบอกนิดนึงแล้วก็งานของอาจารย์อย่างเช่นดีไซน์ผ้าให้กับ Dior นะคะแล้วก็อยู่ใน International Print ซึ่งทำเป็นดีไซเนอร์เท็กซ์ไซล์ที่ทำลายภาพพิมพ์เป็นส่วนใหญ่แล้วก็งานล่าสุดเนี่ยอาจารย์ทำหนังสือร่วมกับดีไซเนอร์ดังๆหลายท่านแล้วก็แฟชั่นหลายท่านนะคะชื่อ Fashion Prints and Textile หาได้ที่คีโนยังมีขายอยู่อาจารย์ก็ทำเป็นลายพิมพ์อย่าง Alexander McQueen ที่อยู่ในเล่มเดียวกันก็จะเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานเราเนี่ยก็จะเป็นcooperate ด้วยกันคือมองเห็นงานสีของยาวเลยเนาะThis is just explaining a bit about what Professor Pilgrim does. He's a multidisciplinary artist designer and he's worked as a textile designer and designed textile for Dior, but also works with prints on textile, and his work is featured in a book and recently ก็เราก็ดูโครงสีของอาจารย์ปีเตอร์เพื่อจะมาสร้างงานเรานะคะ So she looked at the color palette of Professor Pilgrim to use in her own work. อันขวาเนี่ยเป็นงานอาจารย์ปีเตอร์ซึ่งเป็น printing แต่ว่าอันขวาเป็นของเราแล้วงานซ้ายเป็นงานปีเตอร์ On the right side is her own work and the left side is Professor Pilgrim's print. ชิ้นนี้ด้วยค่ะแต่ว่ามีงานปีเตอร์มีงานเอง So yes, one of my work is art. So the same techniques. So it's about arranging of the each layer and colors. So all the layers, all the colors were inspired by Peter's scarf. ค่ะจะเป็นอีกงานหนึ่งนะคะที่ได้ทุนของกระทรวงวัฒนธรรมของไต้หวัน And this is another project. This is funded by the Ministry of Culture of Taiwan. อันนี้ก็จะเป็นทำงานร่วมกับศิลปินยูมาของไต้หวันนะคะก็คือเคยแสดงงานว่าเป็นงานศิลปะคราวนี้ก็เลยทำงานคือตัวเองเป็นนักออกแบบรองเท้าก็เลยทำส่วนหนึ่งของงานศิลปะเรามาเป็นอยู่ในโครงสร้างของ3มิติคือถ้าเกิดเท็กซ์ไทล์เราพูดถึง2มิติแต่ถ้าเราพูดถึงแฟชั่นเราก็พูดถึงงาน3มิติ So this was exhibited with Taiwanese artist Yuma. She's reusing her artworks, previous artwork. So other than designing clothes, fashion designer and textile designer and artist, she's also a shoe designer. So she wants to transform her textile artwork into a 3D work. So she made shoes out of them. ก็เป็นส่วนหนึ่งของรองเท้าที่ทำอยู่นะคะถึงว่างานนี้มันสามารถจะ apply 2มิติ3มิติด้วยกันได้ So this is one of the shoes that she did. So you can see that her work is applicable in both 2D and 3D formats. อันนี้ก็จะเป็นแซนเดิลรองเท้าแซนเดิลค่ะอันนี้ก็จะเห็นว่าจากงานออร์แกนซ่าที่เป็นเลเยอร์นะคะก็มาถ่ายสู่งานภาพพิมพ์ซิลสกรีนอันนี้ซิลสกรีนด้วยสีบนคอตตอนแล้วก็กำมะหยี่ค่ะใช้ผ้ากำมะหยี่ Okay, so this is from the organza work that we've seen before, and it's transferred into silk screen fabric on cotton. อันนี้ก็จะเป็นไฮฮิลนะคะเป็นรองเท้าส้นสูงอันนี้ก็จะเป็นการ recompose
งานนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยจะใช้เส้นไหมที่เราลอกออกมาจากผ้าไหมแล้วก็มาทำ embroidery So this is a recomposing of material again. She took the yarn of silk cloth, then embroidered it back into the shoe. embroidered in on the fabrics and they made the shoes โอเคค่ะในโปรเจกต์สุดท้ายพี่รักษาเวลามากเลย2 นาทีโปรเจกต์สุดท้ายที่ทำเซอร์เวย์ในจังหวัดอุดรนะคะอุดรธานีที่ไปในกลุ่มของศิลปินก็เราก็เลือกว่าเราจะมีอินสปิเรชันอะไรบ้างค่ะ This is the latest project. It's surveying in the field in Udon Thani as part of the symposium. ค่ะเราก็เห็นคือไปดูของเขาแต่ว่าเราก็ยังคงคอนติเนียงานของตัวเองนะคะก็จะเห็นว่ามันมีความในกีบเนี่ยมันมีการซ้อนทับแล้วก็มีเลเยอร์ So yeah, she's still researching other people, but continuing with her own work. So as you can see in the traditional loom, there's different layers that of the transparency of the transparency of แล้วก็ศึกษาเรื่องของสีที่มีอยู่ในอุดรจังหวัดอุดรด้วยค่ะ Then continuing again on her work on color, she's researching the color palette of Udon Thani. แล้วก็สถาปัตยกรรมโดยรอบของจังหวัดอุดรนะคะ The architecture and original piece ของ fabric ด้วยค่ะหมายถึงว่าผ้าทอดั้งเดิมของเขาด้วย So she looked at the traditional fabric of Udon Thani, what kind of patterns and materials they use. จะเป็นสเก็ตช์ที่ทำจากแรงบันดาลใจจากโครงสร้างของกิ่งทอผ้านั้นผลงานที่ทำขึ้นชื่อ On the Loom This piece is a sketch. It's made. It's inspired by the transparency in layers you see when people working on the loom. ก็พยายามสเก็ตช์ด้วยการเพ้นท์นะคะแล้วก็ทำเป็นเส้นที่มัน transparent ซึ่งกันและกันซึ่งก็ยังสะท้อนเทคนิคของตัวเองในการมีความสนใจเรื่องของความการเหลื่อม layer transparency แล้วก็โครงสร้างของผ้าThis is another sketch. She's trying to deal with the overlapping layers and lines and colors. ผ้าผืนที่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นการสกรีนนะคะแล้วก็เป็น hand embroidery แล้วก็ machine embroidery ค่ะ This is a finished piece of fabric. It's screen, but it's also hand embroidered and machine embroidered. ผลงานที่ร่วมกับอาจารย์ปีเตอร์นะคะจริงๆแล้วอันนี้ตั้งใจจะเป็นผ้ามัดหมี่อันนี้เป็นสเก็ตช์ของผ้ามัดหมี่ So this is the work that she's doing with Professor Peter. The intention is to use this pattern as a madmi or ikat fabric. แรงบันดาลใจเกิดจากขณะที่ไปดูเซอร์เวย์เนี่ยก็มีพี่ๆผู้ทอผ้าอยู่เนี่ยนะคะทอผ้าอยู่ในรูมเนี่ยคือมัดแล้วเนี่ยแล้วเขาก็เพ้นสีที่เป็นช่องหัวเข่าที่ต้องการค่ะ So this inspiration came from looking at the ladies in Udon Thani working on the loom and how they bind the yarn and paint white colors on the yarn. ก็อันนี้จะเป็นงานที่จะไปทำมัดหมี่ต่อไปแต่นี่เป็นสเก็ตช์ So this is a work in progress sketch. ส่วนอันนี้จะเป็นอีกอันนึงนะคะที่เป็นเรื่องของการทดลองเรื่องสีเนื่องจากว่าตัวเองกับอาจารย์ปีเตอร์เนี่ยทำงานเรื่องสีเหมือนกันก็เลยคิดว่าเราจะมาคอมไบน์สีที่เราได้เซอร์เวย์จากอุดรเนี่ยแล้วมา arrange ยังไงให้มันเป็นสีชุดสีของจังหวัดอุดร So this is another work with Professor Pilgrim on combining the different color palettes that they found in Udon Thani. ชื่อว่าอุดรธานีนีออนนะคะจะเห็นว่าผ้าเนี่ยต้องการให้นีออนก็คือแสงไฟที่มันเหลือบออกไปจากลำแสงนะคะ This is called Udon Thani neon, and you can see that she's trying to create a certain glow, a streak of light in the middle. อันนี้ก็จะเป็นชุดงานสำเร็จซึ่งหลังจากที่ทำเป็นสเก็ต
คิดว่าอันขวาเป็นสเก็ตนะคะแล้วก็ลงบนลูมที่เป็นบนกีแล้วก็ทอเป็นผ้าฝ้ายค่ะ These are the finished products. You can see the sketch that it's print, and then on the another one it's weave into cotton. อันนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายที่ทำร่วมกับที่ทำเซอร์เวย์ในจังหวัดอุดรค่ะ This is the last one that she did on this project. Thank you very much, Dr. Namfon Laistroograi. I think for Dr. Namfon, it's an overview of a design process under the PhD study also in a way. And it's the very interesting point here is that the way that she uses the ready-made fabric like organza, and then deconstructing the fabric by removing the weft yarn, and this process, and then reapply the hand making over the reconstruct material. So it is a very highly added value to the industrial material. And also, is this a kind of is it a way of expressing a vision of a designer backward to the hand woven fabric, and also the outcoming of the work has another kind of very much very interesting quality of a new handmade fabric over the industrial fabric. And yeah, also of course your strong characteristic as a colorist, a textile artist, with your own personal aspect of the color. But that it was also interesting when you also work with the engineer group that has also the transferring the engineering analysis of color into the design. Yeah, so thank you very much. ในส่วนของอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.น้ำฝนก็ได้ทำให้เราเห็นภาพของกระบวนการของการสร้างสรรค์สิ่งทอที่อิงการทำงานในระบบของการศึกษาในระดับปริญญาเอกด้วยนะคะแล้วก็มีการมองมีการใช้มุมมองของการมองจากในฐานะนักออกแบบมองย้อนกลับไปที่งานสิ่งทอพื้นฐานดั้งเดิมแล้วก็อาศัยกระบวนการที่น่าสนใจคือมีการกระทำต่อผ้าที่ผลิตในอุตสาหกรรมแล้วอย่างออร์แกนซ่าเนี่ยผ่านกระบวนการทางมืองานฝีมือแล้วก็มีการเย็บสร้างเป็นผืนผ้าขึ้นมาใหม่ก็กลายเป็นสิ่งทอสร้างสรรค์ที่เป็นการรวมตัวกันระหว่างผ้าที่ผลิตในงานอุตสาหกรรมกับการทำงานด้วยมือแล้วก็ในระบบของทัศนศิลป์อีกทีนึงนะคะแล้วก็แน่นอนก็คือจุดเด่นของอาจารย์น้ำฝนในเรื่องของสีนะคะแล้วก็เมื่อกี้การร่วมงานของการใช้ Database ของสีจากการวิเคราะห์ของวิศวกรก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์